คนทั่วไปมักจะพูดว่าชุมพรเป็นทางผ่าน แต่จริงๆแล้วบ้านเราสวยงามมากๆค่ะอยากให้ทุกคนมาเที่ยวบ้านเรามีกิจกรรมให้ทุกคนทำเยอะแยะเลยค่ะเรามีของเด็ดหลายอย่างอาหารทะเลสดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาที่พักสะอาดอาหารอร่อยแล้วก็ทะเลสวยนะคะจะต้องมาลองให้ได้นะคะที่นี่จังหวัดชุมพร จังหวัดชุมพรก็คือทุกคนชาวบ้านแถวนี้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีบวกกับเป็นกันเองนะที่นี่เป็นที่อากาศบริสุทธิ์นะครับมีอาหารทะเลที่ไม่ปนเปื้อนสารเคมีสารพิษอากาศเราดีกับธรรมชาติยังเป็นเดิมอยู่และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวิถีชุมชนนะครับที่นี่เขาช่วยกันครับมีอะไรก็แบ่งปันกันชุมพรน่าอยู่ครับประมาณ5 โมง 6 โมงเช้าตี 5ตอนเช้านะเราก็เช้าว่างๆไม่มีอะไรทำหาอาหารเช้ามาทำกินเองนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายทะเลหน้าหลังสวนหน้าบ้านเราก็เหมือนเซเว่นหน้าบ้านเรานะครับมันมีครบหมดทุกอย่างเหตุผลที่มีสัตว์ทะเลมีปลาชุกชุมก็คือเราทำแหล่งอาศัยสัตว์น้ำไว้อ่อนบ้านปลาไว้ในทะเลชุมพรน่าอยู่ครับนักท่องเที่ยวที่กลับมาที่นี่ตลอดนะคะก็คือด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติความเป็นกันเองของชาวบ้านที่นี่ค่ะแล้วก็ความสดของอาหารทะเลของเราเพราะว่าเราหาจากหน้าบ้านของเราเองค่ะลูกค้าเวลามาที่นี่ก็จะได้รับรอยยิ้มนอกจากอาหารอร่อยแล้วก็จะมีรอยยิ้มความอบอุ่นเหมือนลูกค้าได้กลับมาพักที่บ้านอร่อยต้องลองค่ะเกาะพิทักษ์ถ้ามาพักที่นี่นะคะกิจกรรมของเราก็จะมีแพเปียกค่ะแล้วก็จะมีไดหมึกก็จะช่วงออกช่วงกลางคืนค่ะแล้วก็มีกิจกรรมผ้ามัดย้อมมีปลาเค็มฝังทรายแล้วก็มีเพ้นเปลือกหอยที่เวลานักท่องเที่ยวมาเราก็จะทำเป็นพวงกุญแจให้ลูกค้าเวลากลับค่ะนักท่องเที่ยวนะครับที่เขามาที่บ้านกลางอ่าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเนี่ยเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องทะเลมหาสมุทรนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาติดใจมากที่สุดก็คือเขามากินอาหารทะเลสดเพราะว่าที่นี้มีปูม้ากินตลอดปีนะครับมันมีสโลแกนอยู่ก็คือว่ากินปู1 กิโลปล่อยลูกปู1 ล้านตัวนะครับมันคนไทยก็ชอบทำบุญนะครับบางทีวันเกิดวันอะไรเขาก็จะมากินปูแล้วก็ปล่อยปูถือว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติอยู่พี่น้องชาวประมงเราเนี่ยพื้นบ้านเนี่ยจะออกไปทำอาชีพล่อปลาหมึกเพราะว่าช่วงนี้มรสุมเบาวันหนึ่งก็ช่วงมกราคมกุมภาก็ได้เป็นวันละ100 โล 200 โลที่นี่ของเราทะเลธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์นะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขาจะมากันของเราเขาจะมาดำน้ำก่อร้านเป็ดร้านไก่นะคะเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยเราจะมีฉลามวาฬทั้งหมด11 ตัวนะคะทุกคนแล้วก็ดอกไม้ทะเลปะการังยังสมบูรณ์มากๆสวยงามมากๆค่ะอยากให้ทุกคนมาเที่ยวบ้านเราแล้วก็ที่หาดทุ่งยางแลนด์มาร์คอีกที่อันซีนชุมพรก็คือยอดเขานู่นเลยค่ะใครมาที่นี่ก็คือต้องปีนไปด้านบนนะคะมีกิจกรรมให้ทุกคนทำเยอะแยะเลยค่ะที่นี่นะคะมีชายหาดที่กว้างและยาวมีเม็ดทรายที่ขาวสะอาดนะคะน้ำใสในช่วงที่ไม่มีมรสุมก็น่าเล่นน้ำมากๆค่ะไม่เป็นสองรองใครต้องมาค่ะต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วคุณจะติดใจนะคะไม่มีครั้งเดียวแน่นอนรับประกันอยากเห็นด้วยตาก็ต้องลงมาดูที่ชุมพรนะครับเราไม่ต้องเล่าเรื่องให้คุณเห็นกับตัวเองดีกว่าเพราะว่าการเล่าเรื่องเนี่ยทุกคนก็สามารถเล่าได้เรื่องได้
แต่ถ้าให้จริงต้องมาดูนะครับ ที่นี่ที่พักสะอาดอาหารอร่อยแล้วก็ทะเลสวยนะคะ จะต้องมาลองให้ได้นะคะ เย้